คนอยากรู้กันไหมจักรวรรดิมองโกที่ยิ่งใหญ่เนี่ยหายไปไหนกันแน่สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะเวลาที่วิวถามว่าจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกคือจักรวรรดิอะไรเชื่อว่าภาพที่ขึ้นมาในหัวหลายๆคนเนี่ยนะคะน่าจะเป็นภาพของจักรวรรดิอังกฤษหรือว่าอาจจะเป็นจักรวรรดิโรมันแต่ทุกคนรู้ไหมว่าถ้าพูดในเชิงพื้นที่ที่แบบเชื่อมติดกันเป็นก้อนเดียวเนี่ยจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือจักรวรรดิมองโกค่ะที่มีพื้นที่ตั้งแต่ยุโรปไล่ไปจนกระทั่งถึงคาบสมุทรเกาหลีเลยคำถามคือเฮ้ยทุกวันนี้เวลาที่เราพูดถึงมองโกเลียเนี่ยนะเราแทบจะไม่ได้ยินชื่อนี้มานานแล้วนะคะเพิ่งจะมาได้ยินเมื่อไม่นานมานี้ตอนที่มีแข่ง Physical Asia เท่านั้นแหละแล้วเราก็เพิ่งจะมาเอ๊ะกันว่าเฮ้ยจักรวรรดินี้มันยิ่งใหญ่มากเลยนะมันหายไปไหนอะจักรวรรดิที่บอกว่ายิ่งใหญ่ขนาดนี้ในประวัติศาสตร์ล่มสลายไปได้ยังไงวันนี้วิวก็เลยเก็บรวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการล่มสลายของจักรวรรดิมองโกมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลยก่อนจะไปถึงการล่มสลายของจักรวรรดิมองโกเนี่ยนะคะเอางี้ก่อนดีกว่าเรามาคุยกันก่อนว่าจักรวรรดินี้เริ่มมาได้ยังไงเพราะเชื่อว่าหลายคนคือไม่มีภาพจักรวรรดิมองโกอยู่ในหัวเลยนอกจากรูปของเจงกิสข่านกุบไลข่านแล้วก็ภาพของคนแต่งตัวอะไรแบบที่วิวแต่งอยู่นะประวัติของจักรวรรดิมองโกนี่นะคะเริ่มต้นมาในช่วงประมาณศตวรรษที่12ค่ะในดินแดนบริเวณทุ่งหญ้าสเต็ปก็คือทุ่งหญ้าที่มีต้นไม้แค่เตี้ยๆสั้นๆไม่ได้เป็นป่าอะไรนะคะในแถบเอเชียกลางแถบมองโกเลียปัจจุบันแล้วก็แถบทางตอนเหนือของจีนค่ะบริเวณนั้นเนี่ยนะคะเป็นที่อยู่ของชนเผ่าเร่ร่อนเขาก็อยู่กับม้าอยู่กับทรายอยู่กับทุ่งหญ้าชนเผ่าเร่ร่อนเหล่านี้กระจายตัวกันอยู่หลายต่อหลายเผ่าจำนวนมากบริเวณทั่วทุ่งหญ้าสเต็ปค่ะชีวิตของเขานี่ก็ไม่มีอะไรวันๆก็อยู่บนหลังม้าเลี้ยงปศุสัตว์ต่างๆแล้วก็ย้ายถิ่นฐานไปตามที่ต่างๆไม่ได้มีการตั้งอะไรให้เป็นแบบถาวรไม่ได้มีการตั้งเมืองจริงจังขนาดนั้นนะโดยเขาก็จะอยู่กระจายกันอย่างที่บอกอยู่หลายต่อหลายเผ่าเลยแต่ละเผ่าก็จะมีผู้นำของตัวเองเรียกว่าข่านแล้วแต่ละเผ่าก็ไม่ได้ดีกันด้วยคือพวกนี้เป็นนักรบค่ะดังนั้นแต่ละเผ่าก็ไม่ถูกกันก็รบกันบ้างทุบกันบ้างอะไรบ้างหรือแม้แต่ในเผ่าของเขาเองเนี่ยนะคะถ้าช่วงไหนข่านแบบอ่อนแอเนี่ยคนในเผ่าก็พร้อมจะลุกขึ้นมาล้มข่านแล้วก็ยึดเผ่าไปเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่บ่มเพาะนักรบอย่างแท้จริงรบกันตลอดเวลารบกันไปไม่มีสิ้นสุดแต่แล้วเนี่ยนะคะท่ามกลางชนเผ่าทั้งหลายที่อยู่กันมาแบบนี้อย่างยาวนานเนี่ยมันก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปค่ะก็คือการถือกำเนิดของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเตมูจินนะคะเตมูจินเนี่ยเป็นคนที่ลุกขึ้นมาแล้วก็สามารถแบบรบได้เก่งมากเขาค่อยๆรบแล้วก็รวบชนเผ่าต่างๆรวบเข้าด้วยกันและเขาก็ค่อยๆยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆผู้ชื่อเตมูจินเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่แต่ถ้าบอกว่าเขาอะมีชื่อหนึ่งก็คือเจงกิสข่านเราจะอ๋อทันทีว่านี่ไงล่ะเจงกิสข่านไม่ใช่เวลาร้องเพลงเอาว่านี่แหละค่ะคือเจงกิสข่านนะคะคนที่สามารถรวบเผ่าต่างๆเข้ามาได้แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่ขึ้นซึ่งวิวเล่าเรื่องเจงกิสข่านเต็มๆมาไว้แล้วอีกคลิปนึงสามารถย้อนไปดูกันได้นะใดๆก็ตามถ้าเรากลับมาพูดถึงเจงกิสข่านเนี่ยหลังจากที่เขารวบหลายต่อหลายเผ่าเข้าด้วยกันปุ๊บเขาก็ค่อยๆขยายพื้นที่ของเขาให้ใหญ่ขึ้นตอนนั้นมีจักรวรรดิอยู่อีกจักรวรรดินึงก็คือจักรวรรดิควาเรสนะคะที่เป็นมหาอำนาจในดินแดนเอเชียกลางตอนนั้นเลยเจงกิสข่านเนี่ยสามารถทำลายจักรวรรดินั้นจนราบคาบเป็นหน้ากลองถึงขนาดที่ทุกวันนี้เราจำชื่อเจงกิสข่านกันได้แต่เราแทบจะลืมชื่อจักรวรรดิควาเรสกันไปแล้วอะใดๆก็ตามเราจะเห็นภาพแล้วว่าเจงกิสข่านเนี่ยขยายพื้นที่ใหญ่มากนะแต่เจงกิสข่านเนี่ยไม่ได้ยึดจีนนะหลายคนเข้าใจว่าเจงกิสข่านเป็นต้นราชวงศ์ของจีนไม่ค่ะในสมัยเจงกิสข่านเขาได้แค่แผ่ขยายอำนาจแบบนี้นะคะจนกระทั่งมาถึงสมัยลูกหลานของเขาเนี่ยก็สานต่อจากเจงกิสข่านค่ะแผ่ขยายอำนาจให้ใหญ่ขึ้นไปอีกและในการบุกครั้งหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นการบุกครั้งยิ่งใหญ่มากก็คือการบุกอาณาจักรเคียฟรุกซึ่งถ้าได้ยินชื่อเคียฟทุกวันนี้เราจะคุ้นเพราะนี่คือเมืองหลวงของยูเครนใช่ไหมใช่ค่ะเคียฟรุกเนี่ยเป็นอดีตอาณาจักรที่อยู่บริเวณเมืองหลวงของยูเครนปัจจุบันซึ่งมันไปทำให้เกิดแบบคอนฟลิกต์เรื่องรัสเซียยูเครนนี่แหละว่าใครเป็นเจ้าของเคียฟรุกของอะไรไปฟังในประวัติศาสตร์รัสเซียเอาใดๆก็ตามในช่วงเวลาหนึ่งของเมืองหนึ่งในรัสเซียและยูเครนตอนนั้นเนี่ยนะคะถูกลูกหลานของเจงกิสข่านแห่งจักรวรรดิมองโกเนี่ยตีจนแตกพินาศไปแล้วลูกหลานของเจงกิสข่านเนี่ยก็บุกต่อไปจนถึงแบบโปแลนด์ถึงฮังการีด้วยซ้ำค่ะแถวนั้นเนี่ยกลายเป็นอาณาจักรที่อยู่ภายใต้อำนาจของลูกหลานเจงกิสข่านทั้งนั้นมีการส่งสวยมีการส่งอะไรมาเรื่อยๆนะคะและยังไม่พอค่ะลูกหลานเจงกิสข่านยังบุกไปอีกที่หนึ่งอีกซึ่งบอกเลยว่าช็อกโลกอิสลามมากๆเพราะว่าในปี 1257 ถึง 1258 เนี่ยคนกลุ่มนี้นะคะก็บุกไปทำลายกรุงแบกแดดซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐคอริฟะอับบาซียะเป็นศูนย์กลางทางวิทยาศาสตร์ปรัชญาและวัฒนธรรมของมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในโลกในยุคสมัยนั้นซึ่งการบุกของลูกหลานเจงกิสข่านในครั้งนั้นเนี่ยนะเรียกได้ว่าเป็นการปิดฉาก
ยุคทองของอิสลามโดยสมบูรณ์เลยค่ะในขณะเดียวกันนะคะทางฝั่งที่เป็นจีนปัจจุบันเองเนี่ยลูกหลานของเจงกิสข่านชื่อกุบไลข่านเนี่ยนะคะก็สามารถตั้งราชวงศ์หยวนขึ้นมาได้ในปี 1271 ค่ะและหลังจากนั้นไม่นานนะคะแค่ในปี 1279 เนี่ยก็สามารถพิชิตราชวงศ์ซ่งใต้ของพวกชาวฮั่นได้ก็เลยกลายเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของแผ่นดินจีนเลยที่ถูกกลุ่มคนจากภายนอกเนี่ยเข้ามายึดครองค่ะและแล้วต้องบอกว่าในยุคของกุบไลข่านนี่เองค่ะก็คือยุคที่ราชวงศ์ของพวกมองโกเนี่ยใหญ่ที่สุดเจริญที่สุดนะคะมีแผ่นดินติดต่อกันไกลที่สุดถึงขั้นที่ว่ามีพื้นที่ประมาณ24 ล้านตารางกิโลเมตรใหญ่กว่าจักรวรรดิโรมันตอนที่รุ่งเรืองถึงขีดสุดประมาณ4 เท่าด้วยกันค่ะและขอบเขตของจักรวรรดิมองโกตอนนั้นเนี่ยนะคะก็คือทอดยาวตั้งแต่บริเวณที่ราบของฮังการีโปแลนด์ในยุโรปตะวันออกผ่านรัสเซียลงมายันตะวันออกกลางยาวไปเอเชียกลางไซบีเรียจีนทั้งแผ่นดินแล้วก็ไปถึงคาบสมุทรเกาหลีเลยนะเราจะเรียกยุคนี้ว่ายุคสันติภาพมองโกเลียหรือว่า Pax Mongolica ค่ะซึ่งฟังดูแล้วอาจจะขัดแย้งนิดนึงนะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยได้มาด้วยการรบนะคะแต่ว่าคำว่าสันติภาพเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเขาขึ้นมาด้วยสันติภาพแต่หมายถึงว่าเขารบจนไม่มีใครรบกับเขาและมันก็เลยเกิดสันติภาพขึ้นมาซะอย่างนั้นค่ะซึ่งต้องบอกว่าในยุคนี้เนี่ยนะทุกอย่างเจริญรุ่งเรืองมากเพราะว่าพื้นที่ที่มองโกยึดไปเนี่ยนะมันเป็นพื้นที่เส้นทางสายไหมแต่ก่อนเนี่ยมีปัญหามาตลอดว่าใครจะเดินทางค้าขายในเส้นทางสายไหมเดี๋ยวก็โดนปล้นเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเมืองเดี๋ยวต้องนู่นต้องนี่พอคนที่ปกครองเป็นคนเดียวกันหมดก็ชิลเลยสิเพราะว่าเขาสามารถสร้างกฎหมายมาควบคุมได้สามารถตั้งแบบสถานีม้าเร็วได้การแลกเปลี่ยนการค้าภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรมศาสนาแล้วก็แนวคิดโลกตะวันตกโลกตะวันออกก็เชื่อมกันแล้วก็เรียกได้ว่าเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดค่ะคำถามคือฟังมาขนาดนี้เราก็รู้สึกแล้วว่าเฮ้ยนี่วางแผนมาดีมากเลยนะทุกอย่างดูดีดูเพอร์เฟกต์ดูเจริญดูรุ่งเรืองแล้วทำไมล่ะทำไมจักรวรรดิมองโกที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ถึงล่มสลายไปจริงๆต้องบอกว่าที่บอกว่าดูราบรื่นเนี่ยไม่ใช่อันนี้คือมุมมองจากคนภายนอกนะคะแต่จริงๆแล้วจักรวรรดิมองโกเนี่ยเขาจะล่มมาตั้งแต่ตอนที่เจงกิสข่านตายแล้วค่ะทุกคนคือฟังแล้วอาจจะงงๆนิดนึงว่าแต่หลังเจงกิสข่านตายเนี่ยมันเกิดแพ็กซ์มองโกลิก้าเกิดความยิ่งใหญ่เกิดอะไรไม่ใช่หรอก็ใช่ภายนอกมันดูยิ่งใหญ่แต่ภายในเนี่ยปัญหามันเกิดมาแล้วก็คือปัญหาของผู้สืบทอดนั่นเองค่ะคือในวัฒนธรรมของมองโกเนี่ยนะเขาไม่ได้ใช้วัฒนธรรมเหมือนกับชาวยุโรปที่มีการกำหนดผู้สืบทอดแบบจริงจังว่าต้องเป็นลูกคนโตต้องเป็นคนนี้ถ้าคนนี้ขึ้นไม่ได้คนนี้ต้องมาต่อแต่สำหรับวัฒนธรรมของพวกชนเผ่าทั้งหลายเนี่ยนะคะเขาจะใช้วิธีว่าเขาจะต้องแบ่งพื้นที่ให้กับลูกๆในแต่ละคนใครที่เป็นลูกชายจากภรรยาเอกเนี่ยก็จะได้พื้นที่ได้เขตการปกครองไปซึ่งไม่ใช่การแบ่งประเทศนะแต่เป็นการแบ่งพื้นที่ว่าคุณไปดูแลตรงนั้นคุณไปดูแลตรงนี้อย่างสมัยเจงกิสข่านเนี่ยเขาก็แบ่งออกเป็น4พื้นที่ด้วยการให้ลูกภรรยาเอก4คนไปดูแลโจชิลูกชายคนโตเนี่ยได้พื้นที่ทางตะวันตกสุดชากาไตลูกชายคนที่2ได้พื้นที่แถบเอเชียกลางโอโกไดลูกชายคนที่3ได้พื้นที่แถบซินเจียงของจีนในปัจจุบันนะคะแล้วก็โตลุยลูกชายคนที่4เนี่ยได้พื้นที่แถบมองโกเลียในปัจจุบันไปค่ะจากนั้นเนี่ยนะคะเจงกิสข่านใช้วิธีตั้งมหาข่านขึ้นมาคนหนึ่งเป็นคนที่มีอำนาจสูงสุดในการดูแลทั้ง4พื้นที่แล้วก็มีการตั้งสภาคูรุไตเพื่อคอยเอาไว้คัดเลือกมหาข่านคนถัดไปหลังจากมหาข่านคนที่แล้วตายค่ะซึ่งในตอนที่เจงกิสข่านตายเนี่ยนะคนที่ได้เป็นมหาข่านคนถัดไปก็คือโอโกไดข่านนะคะประเด็นก็คือตรงวัฒนธรรมตรงการเปลี่ยนมหาข่านนี่แหละในช่วงเวลาที่มหาข่านตายเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนอำนาจคุณจะอยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่ทุกคนต้องวางทุกอย่างแล้วเดินทางกลับมาที่ศูนย์กลางเพื่อมาเข้าพิธีคัดเลือกมหาข่านทีนี้มันเลยทำให้กิจกรรมหลายๆอย่างหยุดชะงักเช่นคนนี้กำลังรบอยู่ตรงนั้นกำลังจะชนะแล้วเอามหาข่านตายไม่ได้ฉันต้องกลับอย่างตอนที่โอโกไดข่านตายเนี่ยนะกองทัพหนึ่งของมองโกคือกำลังจะยึดกรุงเวียนนาของออสเตรียได้แล้วด้วยซ้ำแต่ว่าเกิดอีเวนต์เลือกมหาข่านซะก่อนก็เลยต้องหยุดรบแล้วก็กลับมาเลือกมหาข่านนะคะซึ่งแอบกระซิบนิดนึงนะว่าอันนี้เป็นทฤษฎีอยู่นะคะจริงๆมันก็มีคนสันนิษฐานอย่างอื่นด้วยแหละว่าอาจจะเสบียงไม่พอหรืออะไรไม่พอแต่ว่าที่คนยอมรับกันส่วนมากก็คือเพราะว่าต้องกลับมาเลือกมหาข่านนี่แหละเราฟังดูเราก็เริ่มเห็นปัญหาแล้วว่ากิจการตรงนั้นตรงนี้หยุดชะงักกันหมดแต่ก็น่าจะยังไม่มีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่ามีระบบการเลือกมหาข่านที่ค่อนข้างจะเซตเอาไว้ดีไม่ใช่อีกค่ะเพราะว่าสภาคูรุไตพอมันต้องมีการคัดเลือกมหาข่านแล้วไม่ได้มีการเล็งเอาไว้ว่าใครจะเป็นรัชทายาทอะไรเนี่ยมันก็กลายเป็นพื้นที่เล่นการเมืองกันว่าใครคนไหนในสภาจะแบ็กอัพคนไหนอะไรยังไงกลายเป็นเกมชิงอำนาจกันนะคะอย่างเอาแค่เจเนอเรชันลูกของเจงกิสข่านเนี่ยก็ตีกันยับแล้วพอเจนถัดไปก็ตีกันหนักกว่าเดิมไปอีกแล้วพอมาถึงยุคของกุบไลข่านที่เป็นยุคหลานเนี่ยนะคะโอ้โหนี่แหละปัญหาเพราะว่าเขา
ตีกับเจนตัวเองกระจุยกระจายโดยเฉพาะเขากับน้องชายของเขานะคะต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ว่าฉันนี่แหละควรจะเป็นมหาข่านถึงขั้นที่รบกันเองเกิดเป็นสงครามกลางเมืองเลยทุกคนตอนนั้นเนี่ยกลุ่มไลข่านสามารถเอาชนะได้นะคะแล้วก็ขึ้นเป็นมหาข่านแต่ประเด็นก็คือพอมันมีคอนฟ lict อย่างเงี้ยอีก3พื้นที่ที่กลุ่มไลข่านไม่ได้คุมตั้งแต่แรกก็ไม่ยอมรับกลุ่มไลข่านไงดังนั้นจักรวรรดิมองโกที่ตอนแรกยิ่งใหญ่ก็แตกออกเป็น4อาณาจักรด้วยกันก็จะมีราชวงศ์หยวนของกลุ่มไลข่านที่ปกครองบริเวณจีนอยู่มีรัฐข่านอิวนะคะที่ปกครองเปอร์เซียแล้วก็ตะวันออกกลางมีรัฐข่านชากาไตที่ปกครองเอเชียกลางแล้วก็โกลเด้นฮอร์สที่ปกครองแถบยูเครนแล้วก็รัสเซียค่ะทีเนี้ยพอแต่ละรัฐเนี่ยเขาไม่ได้มีศูนย์กลางทางอำนาจของตัวเองปุ๊บต่างฝ่ายก็ต่างปกครองกันไปสิ่งที่ตามมาก็คือไอคนที่ไปยึดมาได้เนี่ยนะมันคือชาวมองโกซึ่งไปยึดชนพื้นเมืองมาได้จำนวนมากมันก็กลายเป็นว่าคนปกครองกับคนที่ใต้ปกครองเป็นคนละกลุ่มกันแล้วคนใต้ปกครองมีเยอะกว่าดังนั้นการที่ผู้ปกครองเนี่ยจะไปเปลี่ยนบอกว่าทุกคนทำตามวัฒนธรรมชั้นประเพณีชั้นมันก็เลยยากสิ่งที่ง่ายกว่าก็คือผู้ปกครองเนี่ยเปลี่ยนตัวเองให้เป็นเหมือนวัฒนธรรมของคนที่ตัวเองปกครองดังนั้นมันก็เลยเกิดการกลืนวัฒนธรรมขึ้นประมาณว่าแทนที่มองโกจะไปปกครองจีนแล้วบอกว่าให้จีนทำตามมองโกมันก็กลายเป็นว่างั้นมองโกทำตามจีนแล้วกันหรือว่าตรงพื้นที่อื่นๆก็เป็นแบบนี้เหมือนกันพอวันเวลาผ่านไปพวกชาวมองโกทั้งหลายก็เลยละทิ้งวิถีชีวิตดั้งเดิมคือจะอยู่บนหลังม้ามันก็ไม่ได้สบายด้วยก็ชนพื้นเมืองเขาอยู่กันแบบปักหลักก็สบายกว่าอีกยุทธวิธีการรบแบบทหารม้าที่เคยถนัดที่แบบเคยเป็นนักรบที่ถึกที่ทนก็ไม่ได้ถึกทนเท่าเดิมก็กลายเป็นทหารราบมากขึ้นศาสนาวัฒนธรรมอะไรก็เปลี่ยนไปตามชาวบ้านหมดอย่างในยุคสมัยนั้นเนี่ยนะคะถ้าไปดูตัวกลุ่มไลข่านเองกลุ่มไลข่านก็แทบจะลืมความเป็นมองโกไปหมดและเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นจักรพรรดิจีนเต็มตัวเลยหรือข่านมองโกฝั่งที่ไปปกครองเปอร์เซียเนี่ยแทนที่จะเป็นแบบชาวมองโกเหมือนเดิมอยู่ดีๆเปลี่ยนเป็นมุสลิมตามคนในพื้นที่ซะงั้นแล้วทีเนี้ยพอข่านมองโกเป็นแบบนึงข่านจีนเป็นแบบนึงข่านตรงนั้นแบบนึงข่านตรงนี้เป็นแบบนึงมันก็เลยไม่เกิดการเป็นแบบว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่สามารถกลับมารวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้อีกแล้วนะฟังดูแค่นี้เนี่ยนะคะมองโกก็คือจะพังแหล่ไม่พังแหล่อยู่แล้วใช่ไหมแต่สิ่งที่มาซ้ำเติมอีกโต๊ะนึงนะคะแล้วทำเอามองโกแบบว่าลุกไม่ขึ้นเลยก็คือโรคระบาดแล้วก็การก่อกบฏนั่นเองค่ะเริ่มจากเรื่องโรคระบาดก่อนคือมองโกเนี่ยเมื่อกี้เราเริ่มเล่าตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่12ใช่ไหมข้ามมาช่วงศตวรรษที่14มีโรคระบาดใหญ่มากในยุโรปตอนนั้นคือ Black Death ค่ะหรือว่าการละโรคนะคะที่ระบาดไปทั่วเลยซึ่งจริงๆนะถ้าใครจำได้จากคลิป Black Death ของวิวเนี่ยนะคะ Black Death ไม่ได้เริ่มระบาดที่ยุโรปนะแต่เริ่มระบาดที่เอเชียกลางและผลงานที่ทำให้ Black Death ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นก็เพราะว่าทางสายไหมนี่แหละที่นอกจากจะกระจายการค้าแล้วก็กระจายโรคไปทั่วเลยทั้งทางเอเชียทั้งทางยุโรปพอเกิด Black Death ขึ้นเนี่ยนะคะแน่นอนว่ามันก็ทำให้คนตายเยอะก็เริ่มมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรพอเศรษฐกิจพังชีวิตคนพังคนก็เริ่มรู้สึกว่าโอ้ฉันอยู่ไม่ได้ต้องหาทางออกคนก็เริ่มรู้สึกว่าส่วนกลางเนี่ยปกครองฉันไม่ได้แล้วจะทำให้ฉันลำบากนู่นนี่นั่นก็เริ่มก่อกบฏจากการปกครองของมองโกแล้วก็เริ่มแยกตัวเองว่าฉันอยากปกครองตัวเองและฉันอยากปกครองตัวเองละและนี่แหละค่ะก็คือที่มาของการล่มสลายของจักรวรรดิมองโกที่แท้จริงนะคะซึ่งเนื่องจากคลิปนี้คือคลิปการล่มสลายของจักรวรรดิมองโกเราจะไม่เล่าแค่นี้เราจะไปเจาะลึกกันทีละกลุ่มทีละก้อนนะเริ่มจากกลุ่มแรกก่อนรัฐข่านอิวในเปอร์เซียรัฐนี้เป็นรัฐที่ไปก่อนเลยรัฐแรกเลยนะคะเพราะว่าโดนการละโรคไปเต็มๆผู้คนตายไปจำนวนมากการปกครองก็อ่อนแอเกิดการแย่งชิงอำนาจกันภายในจนแตกเป็นแคว้นเล็กแคว้นน้อยเต็มไปหมดทีเนี้ยพอไม่สามัคคีกันก็มีอำนาจภายนอกก็คือรัฐสุลต่านมัมลุกเนี่ยนะคะเข้ามาแล้วก็กวาดฟุบไปเลยในปี 1335 รัฐต่อมาที่ล้มตามกันมาติดๆเลยค่ะก็คือราชวงศ์หยวนในจีนนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยฝั่งราชวงศ์หยวนก็คือเจอไปทั้งโรคระบาดเจอไปทั้งภัยพิบัติทางธรรมชาติกลายเป็นปัญหาข้าวยากหมากแพงไปอีกส่วนฝั่งพวกชาวฮั่นที่อยู่ภายใต้ปกครองก็รู้สึกว่านี่คือพวกชาวมองโกเข้ามากดขี่ชาวฮั่นเราจะต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ชาวฮั่นก็บดความอดทนลุกขึ้นมาก่อกบฏชาวนานะคะที่เราเรียกว่ากบฏพวกผ้าแดงสุดท้ายพวกนี้ก็สามารถเอาชนะมองโกได้แล้วก็สามารถตั้งราชวงศ์หมิงซึ่งเป็นราชวงศ์ของฮั่นกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งค่ะถัดไปนะคะก็คือที่รัฐข่านชากาไตค่ะพวกนี้ก็โดนชาวเติร์กที่นำโดยติมูนะคะเป็นขุนศึกสายเลือดมองโกกับเติร์กเนี่ยที่เขารู้สึกว่าเขาอยากขึ้นมาเป็นใหญ่แทนเขาก็ลุกขึ้นมามีอิทธิพลในบริเวณนั้นแล้วก็ยึดรัฐขึ้นมาได้สำเร็จส่วนทางโกลเด้นฮอคเองเนี่ยนะคะที่ทางรัสเซียก็โดนฝั่งเมืองมอสโกที่เริ่มยิ่งใหญ่ขึ้นมาเนี่ยโจมตีเข้าไปประมาณว่าฉันไม่อยากส่งสวยให้กับมองโกอีกแล้วลุกขึ้นมาพยายามฮึบสู้เรื่องนี้เล่าไปคนไทยอาจจะงงนะคะเลยยังไม่เคยทำเป็นคลิปเต็มๆค่ะแต่ถ้าอยากฟังต้องไปรัสเซียกับ Point of View on Tour เดี๋ยวเล่าให้ฟังที่นั่นนะคะ
และชัยชนะของมอสโกต่อโกลเด้นฮอคเนี่ยนะคะก็ทำให้โกลเด้นฮอคเนี่ยอ่อนแอลงจนสุดท้ายเนี่ยมาตายแบบไม่เหลือซากเลยก็คือเจอกองทัพของตีมูเนี่ยที่ข้ามเขตมาทำลายซ้ำทำลายซากไปอีกสุดท้ายทางมอสโกก็เลยสามารถปลดแอกจากมองโกได้สำเร็จนะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะนักประวัติศาสตร์เขาก็วิเคราะห์กันไว้เหมือนกันบอกว่าสังเกตดีๆ4มองโกกลุ่มไหนที่แบบละทิ้งวิถีชีวิตมองโกแล้วไปอยู่เป็นที่เป็นทางเนี่ยส่วนใหญ่จะแตกเร็วกว่าชาวบ้านอย่างที่ราชวงศ์หยวนหรือที่อิคาเนตก็แตกเร็วกว่าชาวบ้านในขณะที่กลุ่มไหนยังเร่ร่อนอยู่ก็รอดอยู่ได้นานกว่าชาวบ้านนะคะคำถามที่น่าสนใจคำถามสุดท้ายของเราในวันนี้ก็คือแล้วจักรวรรดิมองโกที่ยิ่งใหญ่ที่แตกจากไปล่มสลายจากไปเนี่ยเหลืออะไรไว้ให้กับประวัติศาสตร์มนุษยชาติบ้างต้องบอกว่าอย่างแรกเลยที่จักรวรรดิมองโกเหลือไว้ให้นะคะก็คือเส้นทางสายใหม่นี่แหละค่ะที่ก่อนหน้านี้ต่อให้มันเกิดมาแล้วแต่ก็อย่างที่วิวบอกว่ามันไม่ได้เชื่อมแบบแท้จริงขนาดเท่าตอนที่มองโกมาจัดระเบียบมาอะไรมันคือการเชื่อมโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกเข้าด้วยกันแบบแนบสนิทมีการค้ามีการอะไรกันจริงจังและในการเกิดเส้นทางสายไหมเกิดการเชื่อมต่อกันในทุกด้านเนี่ยมันก็เปลี่ยนโลกไปแบบที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยนะคะเพราะว่าเส้นทางสายไหมเนี่ยนอกจากจะนำการละโลกเข้าไปในยุโรปแล้วเนี่ยก็ยังนำเอาความรู้ของทางโลกตะวันออกเข้าไปในยุโรปอีก2อย่างนี้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้ระบบฟิวดอลระบบศักดินาสวามิภักดิ์ในยุโรปล่มสลายไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนภาพของยุโรปไปตลอดกาลเลยส่วนเรื่องถัดไปที่จักรวรรดิมองโกทำนะคะก็คือการเปลี่ยนดุลอำนาจค่ะคือแต่เดิมเนี่ยมันก็จะมีอาณาจักรเดิมที่ยิ่งใหญ่อยู่ใช่ไหมพอมองโกลุกขึ้นมายิ่งใหญ่แล้วตีพวกใหญ่ๆแตกหมดเนี่ยมันก็เปิดโอกาสให้ขุมอำนาจใหม่ขึ้นมามีอำนาจได้หลังจากที่มองโกล่มสลายนะคะอย่างที่ชัดที่สุดเลยก็คือเพียฟลุกเนี่ยพังล่มไปเลยแล้วก็ทำให้มอสโกสามารถพังงาดขึ้นมาได้จนแบบว่าต่อยอดกลายเป็นจักรวรรดิรัสเซียที่ยิ่งใหญ่ต่อไปนะหรืออย่างในจีนเองเนี่ยนะคะมองโกนี่ก็เข้ามายุติสงครามแบบที่เขาแตกกันกระจุยกระจายให้ทางจีนเองเนี่ยสงบสุขกันได้อยู่พักใหญ่ๆพักหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการรวมตัวกันของจักรวรรดิมองโกเนี่ยมันทำให้กลุ่มคนมีการเคลื่อนย้ายที่กันครั้งใหญ่เลยในประวัติศาสตร์โลกคนที่พูดภาษาเติร์กจากเอเชียกลางเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาก็โดนมองโกเนี่ยเบียดมาจนเขาต้องทะลักเข้าไปอยู่ที่ทางตะวันตกมากขึ้นเข้าไปสู่ตะวันออกกลางไปสู่คาบสมุทรอนาโตเลียหรือว่าตุรกีปัจจุบันซึ่งไอ้เจ้าชาวเติร์กกลุ่มนี้นี่แหละก็กลายไปเป็นจักรวรรดิออตโตมันที่ยิ่งใหญ่อีกรวมไปถึงจักรวรรดิมองโกถึงจะล่มสลายไปแต่ว่ามรดกทางสายเลือดนี่ก็ยังอยู่แล้วก็ไปเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่อีกจักรวรรดินึงนะคะก็คือจักรวรรดิโมกุลที่ปกครองอินเดียนั่นเองค่ะเพราะว่าโมกุลมองโกอย่างที่ครูเคยบอกมันชื่อมันคล้ายกันมากเนื่องจากสุลต่านบาบูนะคะที่เป็นสุลต่านองค์แรกของราชวงศ์โมกุลเนี่ยก็สืบเชื้อสายมาจากทางเจงกิสข่านมาจากทางพวกมองโกนี่แหละสรุปแล้วต้องบอกว่าตัวจักรวรรดิมองโกที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มีวันใดวันหนึ่งที่มีคนมาตีแล้วก็แตกโป๊ะแล้วก็แบบจบล่มสลายไปแต่ว่ามันแตกด้วยปัญหาภายในของตัวเองที่ค่อยๆล่มสลายค่อยๆหายจากไปแล้วก็กลืนกลายเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปหมดเพราะว่ามองโกเนี่ยเขาเหมือนเขาเก่งแต่การรบเขาไม่เก่งด้านการสร้างวัฒนธรรมเขาไม่เก่งด้านการเปลี่ยนคนอื่นเนี่ยให้มาใช้วัฒนธรรมตามตัวเองสุดท้ายรบมาได้เยอะแค่ไหนก็โดนกลืนวัฒนธรรมจนกระทั่งจักรวรรดิมองโกหายไปเหลือแค่ประเทศมองโกเลียที่เราเห็นทุกวันนี้ซึ่งก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าเดิมอีกต่อไปนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการล่มสลายของจักรวรรดิมองโกที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กำลังใจวิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันในโอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะต้องบอกว่าจักรวรรดิมองโกเนี่ยเราฟังดูเหมือนเขาอยู่มานานใช่ไหมแต่จริงๆแล้วจักรวรรดิมองโกที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะคะอยู่ในประวัติศาสตร์โลกแค่200 ปีเท่านั้นคิดดูว่า200 ปีเขายิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้สร้างแรงกระเพื่อมให้กับโลกได้ขนาดนี้นี่ก็เคยกลายเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เราควรจะเรียนรู้เพื่อที่จะเข้าใจเป็นแบบจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของประวัติศาสตร์โลกนั่นเองค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ